สวัสดีครับเพื่อนชาว YouTube ครับวันนี้จะพามาดูรถวิ่งงานปากโกครับนี่ก็เป็นงานขุดสระนะครับขุดสระเอาไว้เลี้ยงปลาครับông mèo bò đó ông mèo bò đó đấy đó từ lần po lên đắp xịp ê kia khang luônนี่จะเป็นรถแมคโครรถดำทีมงานบุญรอดนะครับวันนี้ก็แบ่งรถมาวิ่งแค่3 คันครับวันนี้ทีมงานนี่มีรถ6 ล้อทั้งหมด10 คันนะครับแต่วันนี้แบ่งมาแค่3ครับเพราะว่างานมีแค่ประมาณ100 เที่ยวครับได้คนละ20 กว่าก็คงจะหมดครับนี่ครับที่ลงเราครับปากบ่อครับใกล้ๆครับนี่ครับวิ่ง3 คันครับมีไฮเทคแล้วก็ซูโม่แล้วก็ร็อกกี้ครับอันนั้นไม่มีโชเฟอร์ครับโชเฟอร์ลงไปโบกรถครับก็เลยต้องจอดไว้ครับอ๋อไม่ว่าเขานู้นเกะได้đi tay bôn lên tay bôn lên tay bôn bay khăn lênวันนี้ทำงานไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับเพราะว่าโชเฟอร์มาไม่ครบครับฮีโน่คันนี้ก็ไม่มีคนขับครับจอดครับโชเฟอร์ฮีโน่ก็เจ้าของรถมาขับแมคโครครับชุลมุนวุ่นวายเหลือเกินครับวันนี้
สระนี้ก็จะล้วงสุดบูมนะครับเอาแค่ชั้นเดียวครับสุดบูมเลยนี่ครับมาแล้วครับโชเฟอร์ร็อกกี้ลงมาขับแล้วครับ นี่ก็จะลงเที่ยวละ150 บาทนะครับแต่6 ล้อไม่รู้เหลือเท่าไหร่ยังไม่ได้หักค่าตักเลยครับนี่เราก็จะเทชั้น2ครับต้องรอรถไถมาปาดพรุ่งนี้น่าจะได้ขึ้นชั้น2ครับโอเคครับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ